มีชายคนหนึ่งทุกเช้าเขาจะเดินเข้าไปในร้านกาแฟเล็กๆกลางเมืองสั่งกาแฟถ้วยเดิมนั่งโต๊ะตัวเดิมอ่านหนังสือพิมพ์ฉบับเดิมเสื้อโค้ทที่เขาใส่เก่าจังซีดกระดุมเม็ดหนึ่งหลุดหายไปนานแล้วเขาเลยใช้เข็มกลัดมันไว้แทนรถที่เขาขับเป็นรถมือสองคันเก่าฟืนที่ใช้ผิงไฟในหน้าหนาวเขาออกไปเก็บมาเองจากป่าหลังบ้านเพื่อนบ้านที่เห็นเขาทุกวันต่างคิดเหมือนกันหมดว่าชายชราคนนี้คงเป็นคนจนคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตอย่างกระเบียดกระเสียนไปวันๆบางคนถึงกับสงสารเขาบางคนเคยเสนอจะเลี้ยงกาแฟให้เพราะคิดว่าเขาคงไม่มีเงินพอจะจ่ายเองและวันที่มีการเปิดพินัยกรรมของเขาทั้งเมืองแทบไม่เชื่อสายตาตัวเองเพราะชายแก่ที่ใส่เสื้อขาดกลัดด้วยเข็มกลัดที่ทุกคนคิดว่าจนคนนี้ได้ทิ้งทรัพย์สินไว้มากถึง$8 ล้านคิดเป็นเงินไทยก็ราวๆ200 กว่าล้านบาทคำถามที่ผุดขึ้นในใจของทุกคนตอนนั้นคือเขาทำได้ยังไงชายที่ทั้งชีวิตทำงานเป็นพนักงานปั๊มน้ำมันและเป็นพานโรงกวาดพื้นห้างสรรพสินค้าเขาไม่เคยมีเงินเดือนสูงไม่เคยถูกลอตเตอรี่ไม่เคยรับมรดกก้อนโตจากใครแล้วเขาเปลี่ยนชีวิตจากคนธรรมดาคนหนึ่งให้กลายเป็นเศรษฐีเงียบที่แทบไม่มีใครรู้ตัวได้อย่างไรนี่คือเรื่องราวที่ผมอยากเล่าให้คุณฟังเรื่องของชายที่ชื่อว่าโรนัลด์ รีดและผมขอบอกไว้ตรงนี้เลยว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องของคนที่โชคดีไม่ใช่เรื่องของอัจฉริยะทางการเงินที่มีพรสวรรค์เหนือมนุษย์แต่มันคือเรื่องของหลักการที่เรียบง่ายอย่างน่าตกใจเรียบง่ายจนคุณอาจจะคิดว่าแค่นี้เองเหรอหลักการที่ไม่ได้ซับซ้อนและหลายคนสามารถนำไปใช้ได้หากทำอย่างต่อเนื่องแต่กลับมีคนน้อยมากที่ทำได้จริงเพื่อจะเข้าใจว่าทำไมโรนัลด์ถึงพิเศษเราต้องย้อนกลับไปดูชีวิตของเขาตั้งแต่ต้นโรนัลด์ รีดเกิดในครอบครัวชาวไร่ที่ยากจนในรัฐเวอร์มอนต์ประเทศสหรัฐอเมริกาเขาเป็นคนแรกในครอบครัวที่เรียนจบมัธยมปลายและกว่าจะเรียนจบได้เขาต้องเดินเท้าและโบกรถไปโรงเรียนเป็นระยะทางหลายกิโลเมตรทุกวันเพราะบ้านอยู่ไกลและไม่มีเงินพอจะมีรถหลังจากเรียนจบเขาถูกเรียกตัวไปเป็นทหารในช่วงสงครามโลกครั้งที่2ไปประจำการอยู่ในแอฟริกาเหนือและอิตาลีเมื่อสงครามจบเขากลับบ้านมาด้วยมือเปล่าไม่มีปริญญาไม่มีเส้นสายแทบไม่มีต้นทุนชีวิตที่โดดเด่นอะไรเลยนอกจากแรงกาย2 มือเขาเริ่มต้นทำงานเป็นพนักงานที่ปั๊มน้ำมันเติมน้ำมันซ่อมรถทำงานที่นั่นอยู่25 ปีเป็นงานที่ใช้แรงค่าตอบแทนไม่มากแต่เขาทำมันด้วยความตั้งใจขยันตรงเวลาจนใครๆก็ไว้ใจและเมื่อปั๊มน้ำมันปิดตัวลงเขาก็ไปสมัครเป็นพานโรงที่ห้างสรรพสินค้า JC Penney คอยกวาดพื้นถูพื้นทำความสะอาดอยู่อีกหลายปีจนเกษียณลองหยุดคิดดูตรงนี้สักครู่นะครับตลอดชีวิตการทำงานของโรนัลด์เขาไม่เคยมีตำแหน่งที่ฟังดูยิ่งใหญ่ไม่เคยเป็นผู้บริหารไม่เคยเป็นเจ้าของธุรกิจเขาคือคนที่สังคมมองว่าธรรมดาที่สุดประเภทหนึ่งคนที่เดินสวนกับเราบนถนนทุกวันโดยที่เราไม่เคยเหลียวมองและนี่แหละครับคือสิ่งที่ทำให้เรื่องของเขาทรงพลังนะเพราะถ้าคนที่เริ่มต้นจากศูนย์ไม่มีต้นทุนไม่มีการศึกษาสูงไม่มีรายได้มากมายอย่างเขายังสามารถสร้างความมั่งคั่งระดับ200 ล้านบาทขึ้นมาได้มันก็แปลว่าความมั่งคั่งนั้นไม่ได้ถูกสงวนไว้สำหรับคนที่เก่งที่สุดหรือโชคดีที่สุดเสมอไปหลายคนเชื่อมาทั้งชีวิตว่าการจะรวยได้ต้องมีเงินก้อนใหญ่ตั้งต้นต้องมีพ่อแม่รวยต้องเรียนจบสูงต้องทำงานเงินเดือนหลายแสนหรือไม่ก็ต้องโชคดีถูกหวยรางวัลที่1แต่ชีวิตของโรนัลด์ รีดกำลังบอกเราว่าความเชื่อเหล่านั้นอาจจะไม่จริงเสมอไปก็ได้เขาไม่มีอะไรที่คนทั่วไปคิดว่าจำเป็นต่อการรวยเลยสักอย่างแต่เขากลับมีบางสิ่งที่คนที่สร้างความมั่งคั่งได้ในระยะยาวจำนวนมากมักมีสิ่งนี้ร่วมกันบางสิ่งที่มองไม่เห็นจับต้องไม่ได้แต่มีพลังมหาศาลกว่าเงินก้อนแรกที่คุณมีเสียอีกสิ่งที่โรนัลด์ รีดมีไม่ใช่ IQ ไม่ใช่พรสวรรค์และไม่ใช่โชคสิ่งที่เขามีคือนิสัยและวิธีคิดที่ค่อยๆสร้างขึ้นตลอดหลาย10 ปีนิสัยเล็กๆที่คนส่วนใหญ่มองข้ามเพราะคิดว่ามันไม่สำคัญแต่เมื่อเวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่านิสัยเล็กๆเหล่านั้นค่อยๆเติบโตจนกลายเป็นรากฐานของความมั่งคั่งมหาศาลและเรื่องราวของชายชราคนนี้ก็ได้กลายเป็นบทเรียนล้ำค่าที่นักลงทุนทั่วโลกหยิบยกขึ้นมาพูดถึงครั้งแล้วครั้งเล่าในฐานะเครื่องพิสูจน์ว่าคนธรรมดาที่สุดก็สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ไม่ธรรมดาได้ถ้าเขาเข้าใจหลักการบางอย่างที่อัจฉริยะหลายคนกลับมองข้ามไปถ้าให้นึกถึงคำว่าเรียบง่ายหลายคนในเมืองเล็กๆแห่งนั้นคงนึกถึงโรนัลด์ รีดเขาตื่นแต่เช้ากินอาหารง่ายๆทำงานที่ได้รับมอบหมายอย่างซื่อสัตย์แล้วกลับบ้านไปใช้ชีวิตเงียบๆในบ้านไม้หลังเล็กที่เขาอยู่มาเกือบทั้งชีวิตไม่มีอะไรในตัวเขาที่ทำให้ใครคิดว่าชายคนนี้กำลังสะสมเงินก้อนโตอยู่เงียบๆ
สิ่งหนึ่งที่คนในเมืองจำเขาได้ดีคือเรื่องรถโรนัลขับรถโตโยต้าคันเก่าคันเดิมมานานหลายปีเขาไม่เคยคิดจะเปลี่ยนเป็นรถคันใหม่ตราบใดที่คันเก่ายังวิ่งได้ในสายตาเขารถคือสิ่งที่พาเขาจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งไม่ใช่เครื่องประดับที่เอาไว้อวดใครและเมื่อรถมีปัญหาเขามักจะลงมือซ่อมเองเท่าที่ทำได้เพราะเขาทำงานในปั๊มน้ำมันมานานพอที่จะรู้จักเครื่องยนต์ดีกว่าคนทั่วไปเรื่องเสื้อผ้าก็เช่นกันเขาใส่เสื้อตัวเดิมจนมันเก่าซ่อมมันเมื่อมันขาดแทนที่จะทิ้งแล้วซื้อใหม่มีเรื่องเล่าว่าครั้งหนึ่งเสื้อโค้ทของเขากระดุมหลุดเขาก็แค่หาเข็มกลัดมากัดไว้แล้วใส่ต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นสำหรับคนทั่วไปนี่อาจดูเป็นความตนีแต่สำหรับโรนัลมันคือเรื่องปกติธรรมดาเขาไม่เห็นเหตุผลว่าทำไมต้องซื้อของใหม่ในเมื่อของเก่ายังใช้งานได้ดีอยู่แม้แต่เรื่องการผิงไฟในหน้าหนาวอันแสนยาวนานของรัฐเวอร์มอนต์โรนัลก็เลือกที่จะเก็บฟืนมาเองจากพื้นที่รอบบ้านเขาออกไปเก็บกิ่งไม้ผ่าฟืนเตรียมไว้สำหรับฤดูหนาวทั้งที่หลายคนคงเลือกจ่ายเงินซื้อเอาเพราะมันง่ายกว่าเป็นภาพของชายชราที่ดูเหมือนคนที่ต้องดิ้นรนเพื่อประหยัดทุกบาททุกสตางค์ทั้งที่ความจริงแล้วเขาไม่จำเป็นต้องทำอย่างนั้นเลยด้วยซ้ำและนี่คือจุดที่น่าสนใจที่สุดของเรื่องเพราะจากวิถีชีวิตของเขาดูเหมือนว่าความมัธยัสถ์จะไม่ได้เกิดจากความจำเป็นเพียงอย่างเดียวแต่มันกลายเป็นนิสัยที่ติดตัวเขาไปแล้วลองคิดดูนะครับคนส่วนใหญ่เมื่อมีรายได้มากขึ้นพฤติกรรมการใช้เงินก็มักเปลี่ยนตามเงินเดือนเพิ่มก็อยากได้รถที่ดีขึ้นบ้านที่ใหญ่ขึ้นหรือของใช้ที่หรูขึ้นมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ที่จะขยายรูปแบบการใช้ชีวิตให้โตตามรายได้ที่เพิ่มขึ้นในโลกการเงินมีคำเรียกพฤติกรรมนี้ว่า lifestyle first หรือพูดง่ายๆคือยิ่งหารายได้มากขึ้นก็มักใช้จ่ายมากขึ้นตามไปด้วยจนสุดท้ายเงินที่เพิ่มขึ้นมานั้นแทบไม่เหลือเป็นเงินออมแต่โรนัลเป็นคนละแบบเงินเก็บของเขาเติบโตขึ้นเรื่อยๆตลอดหลายสิบปีแต่รูปแบบชีวิตของเขากลับแทบไม่ขยับเลยเขายังขับรถคันเดิมอยู่บ้านหลังเดิมกินกาแฟร้านเดิมช่องว่างระหว่างสิ่งที่เขาหาได้กับสิ่งที่เขาใช้จ่ายจึงกว้างขึ้นเรื่อยๆและช่องว่างนั้นเองคือเงินที่เขานำไปลงทุนต่อนี่คือบทเรียนแรกที่ซ่อนอยู่ในเรื่องของชายชราคนนี้ฐานะทางการเงินที่แท้จริงไม่ได้วัดกันที่ว่าคุณหาเงินได้มากแค่ไหนแต่วัดกันที่ว่าคุณเก็บเงินไว้ได้มากแค่ไหนต่างหากคนที่หาเงินได้เดือนละแสนแต่ใช้หมดทุกบาทสุดท้ายก็มีเงินเหลือเป็นศูนย์ในขณะที่คนที่หาเงินได้เดือนละ 20,000 แต่เก็บไว้ได้ครึ่งหนึ่งอย่างสม่ำเสมอกลับค่อยๆสร้างฐานที่มั่นคงขึ้นทุกปีหลายคนเข้าใจผิดมาตลอดว่าปัญหาของพวกเขาคือหาเงินได้น้อยเกินไปแต่ความจริงที่เจ็บปวดกว่านั้นคือสำหรับคนจำนวนมากปัญหาไม่ได้อยู่ที่รายรับแต่อยู่ที่รายจ่ายที่ไม่เคยหยุดวิ่งตามรายรับพันต่อให้เงินเดือนเพิ่มขึ้นเป็น2 เท่าถ้านิสัยการใช้เงินไม่เปลี่ยนเงินที่เพิ่มขึ้นมานั้นก็จะหายไปกับของที่ดีขึ้นใหญ่ขึ้นแพงขึ้นโดยที่ตัวเงินเก็บแทบไม่ขยับแม้โรนัลอาจไม่เคยเรียกมันด้วยศัพท์ทางการเงินและเราไม่รู้ว่าเขาคิดเรื่องนี้อย่างเป็นระบบหรือไม่แต่การใช้ชีวิตของเขาสะท้อนหลักการนี้อย่างชัดเจนเขาใช้น้อยกว่าที่หาได้เสมอไม่ใช่เพราะเขาขี้เหนียวแต่เพราะเขาไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองต้องการมากไปกว่าที่มีอยู่และนี่คือความแตกต่างที่ลึกซึ้งมากระหว่างคนที่ประหยัดเพราะจำเป็นกับคนที่พอใจในสิ่งที่มีคนกลุ่มแรกจะรู้สึกอึดอัดรู้สึกว่าตัวเองกำลังอดทนกับความลำบากรอวันที่จะได้ใช้เงินอย่างเต็มที่แต่คนกลุ่มหลังกลับรู้สึกอิสระเพราะความสุขของเขาไม่ได้ผูกอยู่กับการได้ครอบครองสิ่งใหม่ๆตลอดเวลามีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้คุณลองพิจารณาดีๆครับความพอใจในสิ่งที่มีไม่ใช่การยอมจำนนต่อความจนและไม่ใช่การปฏิเสธความสุขในชีวิตแต่มันคือการรู้จักว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขจริงๆแล้วใช้เงินไปกับสิ่งนั้นโดยไม่ปล่อยให้ความอยากที่ไม่มีวันสิ้นสุดมาคอยกำหนดว่าเราต้องซื้ออะไรเพิ่มอีกโรนัลมีความสุขกับกาแฟถ้วยเดิมในร้านเดิมเขามีความสุขกับการนั่งอ่านหนังสือพิมพ์เงียบๆเขามีความสุขกับการได้ทำงานที่ตัวเองทำได้ดีความสุขของเขาเรียบง่ายและเพราะมันเรียบง่ายนี่เองเขาจึงไม่จำเป็นต้องใช้เงินมากมายเพื่อจะมีมันความเรียบง่ายที่หลายคนมองว่าเป็นชีวิตธรรมดาของชายชราคนนี้แท้จริงแล้วคือรากฐานอันแข็งแกร่งที่ค้ำจุนฐานะของเขาเอาไว้ทุกดอลลาร์ที่เขาไม่ได้ใช้ไปกับรถใหม่เสื้อใหม่หรือบ้านที่ใหญ่ขึ้นคือดอลลาร์ที่ถูกส่งต่อไปทำหน้าที่อย่างอื่นหน้าที่สร้างฐานะให้เขาอย่างเงียบๆตลอดหลายสิบปีตลอดเรื่องที่ผ่านมาเรารู้แล้วว่าโรนัล รีดเป็นคนที่ใช้เงินน้อยกว่าที่หาได้แต่การประหยัดเพียงอย่างเดียวไม่มีทางเปลี่ยนเงินเดือนของพนักงานปั๊มน้ำมันให้กลายเป็นทรัพย์สิน200 ล้านบาทได้ถ้าโรนัลเพียงแค่เก็บเงินใส่กระปุก
รือฝากไว้ในบัญชีออมทรัพย์เฉยๆเมื่อเขาจากไปเขาคงมีเงินเก็บอยู่บ้างแต่คงไม่ถึงระดับที่ทำให้ทั้งเมืองตะลึงสิ่งที่ทำให้เรื่องของเขาแตกต่างคือสิ่งที่เขาเลือกทำกับเงินที่เก็บได้เงินที่เหลือจากการใช้ชีวิตของเขาส่วนใหญ่ถูกนำไปลงทุนในหุ้นแต่เดี๋ยวก่อนครับพอพูดถึงคำว่าลงทุนในหุ้นหลายคนอาจจะนึกภาพคนที่นั่งจ้องจอคอยดูราคาขึ้นลงทั้งวันซื้อเช้าขายบ่ายลุ้นกำไรรายวันเหมือนเล่นพนันแต่โรนัลไม่ได้ทำแบบนั้นเลยแม้แต่น้อยวิธีการลงทุนของเขาตรงกันข้ามกับภาพนั้นอย่างสิ้นเชิงและนี่แหละคือความลับข้อสำคัญที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จจากพอร์ตการลงทุนของเขาดูเหมือนว่าโรนัลจะเลือกลงทุนในบริษัทที่เขาคุ้นเคยและเข้าใจธุรกิจของพวกมันเป็นอย่างดีฟังดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายๆใช่ไหมครับแต่หลักการสั้นๆข้อนี้คือสิ่งที่นักลงทุนระดับตำนานอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์และปีเตอร์ ลินช์พูดถึงครั้งแล้วครั้งเล่าลงทุนในสิ่งที่คุณเข้าใจอย่านำเงินไปลงทุนในธุรกิจที่คุณไม่เข้าใจโรนัลไม่ได้ไปไล่ซื้อหุ้นบริษัทเทคโนโลยีแปลกๆที่เขาไม่เข้าใจว่าทำธุรกิจอะไรเขาไม่ได้วิ่งตามหุ้นที่กำลังเป็นกระแสหรือหุ้นที่ใครๆเชื่อว่าจะทำกำไรได้มากสิ่งที่เขาทำคือเลือกลงทุนในบริษัทที่อยู่รอบตัวเขาบริษัทที่ผลิตสินค้าที่เขาใช้ในชีวิตประจำวันบริษัทที่เขามองว่าเป็นธุรกิจที่มีพื้นฐานแข็งแรงและดำเนินกิจการมายาวนานเขาลงทุนในบริษัทที่ผลิตของใช้ในบ้านบริษัทยาบริษัทอาหารและเครื่องดื่มบริษัทธนาคารบริษัทโทรคมนาคมเหล่านี้คือธุรกิจที่ไม่หวือหวาไม่ตื่นเต้นไม่ใช่หุ้นที่จะทำให้คุณรวยข้ามคืนแต่เป็นธุรกิจที่คนทั้งโลกต้องใช้ทุกวันไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีหรือร้ายคนก็ยังต้องกินยาเมื่อป่วยยังต้องกินอาหารยังต้องใช้ของในบ้านลองคิดตามดูนะครับความฉลาดของวิธีนี้อยู่ตรงไหนมันอยู่ตรงที่ว่าโรนัลไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินไม่จำเป็นต้องอ่านงบการเงินเป็นร้อยๆหน้าไม่จำเป็นต้องคาดเดาอนาคตที่ไม่มีใครรู้เขาอาศัยสามัญสำนึกควบคู่กับความอดทนในการเลือกธุรกิจที่ตัวเองเข้าใจว่ามันหาเงินได้อย่างไรและเชื่อว่ามีโอกาสสูงที่มันจะยังสร้างกำไรได้ต่อไปในระยะยาวนี่คือสิ่งที่ปีเตอร์ ลินช์ผู้จัดการกองทุนชื่อดังเคยพูดไว้ว่าคนธรรมดาทั่วไปมีข้อได้เปรียบที่เขาเองมองข้ามนั่นคือบางครั้งพวกเขาสังเกตเห็นสินค้าและบริการที่กำลังได้รับความนิยมก่อนที่นักวิเคราะห์บางส่วนจะให้ความสนใจเสียอีกแม่บ้านที่เห็นว่าสินค้ายี่ห้อหนึ่งขายดีในห้างพนักงานที่เห็นว่าบริษัทไหนกำลังเติบโตคนเหล่านี้มีข้อมูลที่มีค่าเพียงแต่พวกเขาไม่รู้ว่ามันมีค่าพอร์ตของโรนัลสะท้อนแนวคิดลักษณะนี้อยู่ไม่น้อยดูเหมือนเขามองโลกรอบตัวด้วยสายตาของคนที่คิดอย่างเจ้าของธุรกิจเมื่อเขาเห็นบริษัทที่แข็งแกร่งมีสินค้าที่คนต้องการและจ่ายเงินปันผลอย่างสม่ำเสมอเขาก็ค่อยๆซื้อหุ้นของบริษัทนั้นเก็บไว้และตรงนี้มีอีกหลักการหนึ่งที่สำคัญมากโรนัลชอบหุ้นที่จ่ายเงินปันผลเงินปันผลคือส่วนแบ่งกำไรที่บริษัทจ่ายคืนให้กับผู้ถือหุ้นเป็นประจำเปรียบเหมือนคุณเป็นเจ้าของร้านค้าเล็กๆร้านหนึ่งแล้วทุกๆไตรมาสร้านนั้นก็แบ่งกำไรส่วนหนึ่งมาให้คุณโดยที่คุณไม่ต้องไปนั่งเฝ้าร้านเองสำหรับโรนัลการถือหุ้นที่จ่ายปันผลหมายความว่าเขาจะมีกระแสเงินสดไหลเข้ามาเรื่อยๆตราบใดที่บริษัทนั้นยังคงจ่ายเงินปันผลอย่างต่อเนื่องแต่สิ่งที่ทำให้เขาฉลาดกว่าคนทั่วไปคือเขาไม่ได้เอาเงินปันผลที่ได้มาใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเขานำเงินปันผลนั้นกลับไปซื้อหุ้นเพิ่มอีกลองนึกภาพตามนะครับเขามีหุ้นอยู่จำนวนหนึ่งหุ้นนั้นจ่ายปันผลมาให้เขาเอาปันผลไปซื้อหุ้นเพิ่มทำให้เขามีหุ้นมากขึ้นพอมีหุ้นมากขึ้นปันผลที่ได้ในรอบต่อไปก็มากขึ้นตามไปด้วยแล้วเขาก็เอาปันผลที่มากขึ้นนั้นไปซื้อหุ้นเพิ่มอีกวนไปเรื่อยๆเป็นวงจรที่ไม่มีวันหยุดและนอกจากจำนวนหุ้นที่เพิ่มขึ้นแล้วหากธุรกิจยังเติบโตมูลค่าของหุ้นเหล่านั้นก็มีโอกาสเติบโตตามไปด้วยทำให้พลังของการทบต้นยิ่งทำงานได้เต็มที่นี่คือสิ่งที่เรียกว่าพลังของการทบต้นและดูเหมือนว่ามันคือหัวใจที่แท้จริงของฐานะทั้งหมดของโรนัล รีดอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เคยมีคำกล่าวที่ลือกันว่าดอกเบี้ยทบต้นคือสิ่งมหัศจรรย์อันดับ 8 ของโลกใครเข้าใจมันคนนั้นได้ประโยชน์จากมันใครไม่เข้าใจมันคนนั้นต้องจ่ายให้กับมันและไม่ว่าประโยคนี้จะมาจากปากของไอน์สไตน์จริงหรือไม่แต่ความหมายของมันคือหลักการที่ได้รับการพิสูจน์จากการลงทุนระยะยาวครั้งแล้วครั้งเล่าโรนัล รีดไม่ได้รวยขึ้นเพราะการลงทุนครั้งใดครั้งหนึ่งที่ทำกำไรมหาศาลเขาไม่ได้เจอหุ้นที่ราคาพุ่ง100 เท่าในชั่วข้ามคืนสิ่งที่เขามีคือเวลาความสม่ำเสมอ
และความอดทนที่จะปล่อยให้พลังของการทบต้นค่อยๆทำหน้าที่ของมันไปปีแล้วปีเล่าโดยที่เขาไม่เข้าไปขัดขวางมันเมล็ดพันธุ์เล็กๆที่เขาหว่านลงไปในแต่ละเดือนค่อยๆงอกเงยแตกกิ่งก้านและเติบโตขึ้นอย่างช้าๆจนในวันหนึ่งมันได้กลายเป็นป่าทั้งผืนที่ใหญ่เกินกว่าใครจะคาดคิดมาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะคิดในใจว่าก็แค่ซื้อหุ้นบริษัทดีๆแล้วถือไว้ปล่อยให้ปันผลทบต้นไปเรื่อยๆมันจะยากตรงไหนใครๆก็ทำได้แต่ความจริงแล้วนี่แหละคือส่วนที่ยากที่สุดยากเสียจนคนส่วนใหญ่ทำไม่สำเร็จเพราะการถือหุ้นต่อเนื่องเป็นเวลาหลาย10 ปีพร้อมทยอยลงทุนอย่างสม่ำเสมอฟังดูเหมือนเป็นเรื่องที่ไม่ต้องใช้ความสามารถอะไรแต่ในความเป็นจริงมันคือการต่อสู้กับตัวเองที่หนักหน่วงที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตลองนึกภาพดูนะครับในช่วงเวลาหลาย10 ปีที่โรนัลถือหุ้นเอาไว้เขาไม่ได้อยู่ในโลกที่สงบสุขราบเรียบเขาผ่านวิกฤตเศรษฐกิจครั้งสำคัญมาหลายครั้งเขาเห็นตลาดหุ้นพังทลายมาแล้วหลายต่อหลายหนเขาผ่านวิกฤตน้ำมันในยุค 70 เขาผ่านวันที่ตลาดหุ้นอเมริการ่วงลงอย่างรุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์เมื่อปี 87 ที่ดัชนีดิ่งลงกว่า 20% ภายในวันเดียวเขาผ่านฟองสบู่ .com ที่บริษัทเทคโนโลยีล้มกลานาและเขาผ่านวิกฤตการเงินครั้งใหญ่ในปี 08 ที่ธนาคารยักษ์ใหญ่ล้มละลายและคนทั้งโลกหวาดกลัวว่าระบบการเงินกำลังจะพังลงทั้งหมดในแต่ละครั้งที่วิกฤตมาเยือนมูลค่าพอร์ตการลงทุนของโรนัลย่อมลดลงจำนวนมหาศาลเงินที่เขาสะสมมาทั้งชีวิตมูลค่าของมันอาจลดลง1 ใน 3หรือในบางช่วงอาจเกือบครึ่งหนึ่งภายในเวลาไม่กี่เดือนลองจินตนาการว่าคุณเป็นโรนัลในวันนั้นดูสิครับคุณทำงานหนักเก็บหอมรอมริบมาทั้งชีวิตเห็นเงินก้อนนั้นค่อยๆเติบโตขึ้นอย่างภาคภูมิใจแล้วจู่ๆในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์ตัวเลขในพอร์ตของคุณก็ลดลงครึ่งหนึ่งข่าวทุกช่องประโคมว่าโลกกำลังจะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำคนรอบตัวพากันขายหุ้นทิ้งด้วยความตื่นตระหนกเพื่อนบ้านเตือนคุณว่าให้รีบขายก่อนที่จะสายเกินไปในวินาทีนั้นสิ่งที่อยู่ในใจคุณคืออะไรมันคือความกลัวที่จะสูญเสียทุกอย่างความกลัวที่บอกให้คุณรีบหนีรีบขายหุ้นทิ้งเพื่อรักษาเงินที่เหลืออยู่เอาไว้นี่คือสัญชาตญาณตามธรรมชาติของมนุษย์ทุกคนเมื่อเจอกับอันตรายร่างกายเราจะสั่งให้หนีและในตลาดหุ้นการหนีก็คือการขายนั่นเองและนี่คือจุดที่แยกคนส่วนใหญ่ออกจากคนที่ประสบความสำเร็จในการลงทุนอย่างแท้จริงนักลงทุนจำนวนไม่น้อยเลือกขายหุ้นเพราะทนแรงกดดันไม่ไหวพวกเขาขายหุ้นทิ้งในราคาที่ขาดทุนเพื่อให้ความรู้สึกเจ็บปวดมันหยุดลงพวกเขาบอกตัวเองว่าเดี๋ยวค่อยกลับเข้าตลาดใหม่เมื่อสถานการณ์ดีขึ้นแต่ความจริงคือเมื่อตลาดฟื้นตัวกลับมาหลายคนกลับลังเลที่จะกลับเข้าลงทุนอีกครั้งเพราะกลัวว่ามันจะร่วงอีกรอบสุดท้ายพวกเขาก็พลาดช่วงเวลาที่ตลาดเติบโตกลับขึ้นมาและนั่นคือต้นทุนที่แท้จริงของการขายเพราะความกลัวแต่โรนัลไม่ได้ทำแบบนั้นในขณะที่นักลงทุนจำนวนมากกำลังขายหุ้นออกมาด้วยความตื่นตระหนกโรนัลเลือกที่จะนั่งนิ่งเขาไม่ขายหุ้นของเขาถือมันต่อไปราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นและในบางช่วงที่ราคาปรับตัวลงมามากๆดูเหมือนเขายังคงทยอยสะสมหุ้นต่อแม้ในเวลาที่ตลาดกำลังหวาดกลัวคำถามคือเขาทำแบบนั้นได้อย่างไรอะไรที่ทำให้ชายชราธรรมดาคนหนึ่งมีจิตใจที่มั่นคงราวกับหินผาในขณะที่นักลงทุนมืออาชีพมากมายยังตื่นตระหนกเร่งขายคำตอบนั้นดูเหมือนจะไม่ได้อยู่ที่เทคนิคการลงทุนอันซับซ้อนแต่อยู่ที่วิธีที่เขามองตลาดหุ้นตั้งแต่แรกสำหรับนักลงทุนในปัจจุบันหุ้นอาจเป็นเพียงตัวเลขสีแดงสีเขียวที่กระพริบอยู่บนหน้าจอเป็นตั๋วเดิมพันที่ต้องคอยลุ้นแพ้ชนะรายวันแต่โรนัลมองต่างออกไปเขามองว่าหุ้นแต่ละตัวคือการเป็นเจ้าของส่วนหนึ่งของธุรกิจจริงๆธุรกิจที่มีโรงงานมีพนักงานมีสินค้าและมีลูกค้าที่ยังคงซื้อของอยู่ทุกวันเมื่อคุณมองหุ้นแบบนี้ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเพราะในวันที่ตลาดพังทลายสิ่งที่เปลี่ยนไปคือราคาหุ้นในตลาดแต่ตัวธุรกิจจริงๆในหลายกรณียังไม่ได้เปลี่ยนไปไหนบริษัทยายังคงผลิตยาที่คนป่วยต้องใช้ผู้คนก็ยังต้องกินอาหารยังต้องใช้ของในบ้านตามปกติหากพื้นฐานของธุรกิจยังแข็งแรงเหมือนเดิมเขาก็ไม่เห็นเหตุผลที่จะต้องรีบขายหุ้นทิ้งในราคาถูกๆเพียงเพราะความกลัวของตลาดมีประโยคนึงของวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่อธิบายหลักการนี้ได้อย่างคมคายเขาบอกว่าจงโลภเมื่อคนอื่นกลัวและจงกลัวเมื่อคนอื่นโลภฟังดูเหมือนเป็นเรื่องง่ายแต่การจะทำตามได้จริงนั้นต้องอาศัยความเข้าใจที่ลึกซึ้งและความมั่นคงทางอารมณ์ที่คนส่วนน้อยเท่านั้นจะมีได้และดูเหมือนว่าโรนัล รีดจะเป็นหนึ่งในคนส่วนน้อยกลุ่มนั้นเขาเข้าใจบางสิ่งที่ลึกซึ้งสิ่งที่ทำให้เขานั่งดูพายุโหมกระหน่ำได้อย่างสงบในขณะที่คนทั้งตลาดกำลังวิ่งหนีกันโอลหม่านสิ่งนั้นคือความเข้าใจว่าในระยะยาวแล้วสนามรบที่ยากที่สุดของการลงทุน
ไม่ได้อยู่ในตลาดหุ้นแต่อยู่ภายในใจของนักลงทุนเองตอนนี้เราเห็นภาพชัดเจนแล้วว่าโรนัลด์ รีดทำอะไรเขาใช้เงินน้อยกว่าที่หาได้เขาลงทุนในธุรกิจที่เขาเข้าใจเขานำเงินปันผลกลับไปลงทุนซ้ำและเขาถือครองมันไว้อย่างมั่นคงผ่านทุกพายุที่โหมกระหน่ำฟังดูง่ายใช่ไหมครับง่ายจนคุณอาจจะคิดว่าถ้าแค่นี้ก็รวยได้ทำไมคนถึงไม่ทำตามกันให้หมดและนี่คือคำถามที่ลึกที่สุดและน่าสนใจที่สุดของเรื่องทั้งหมดเพราะความจริงที่น่าเจ็บปวดก็คือหลักการที่โรนัลด์ใช้ไม่ใช่ความลับที่ซ่อนเร้นอยู่ที่ไหนเลยมันถูกเขียนไว้ในหนังสือการเงินนับร้อยเล่มมันถูกพูดถึงในคลิปวิดีโอนับพันคลิปคนจำนวนมากรู้จักหลักการเหล่านี้แต่มีคนเพียงส่วนน้อยที่ทำได้อย่างสม่ำเสมอตลอดหลายสิบปีทำไมจึงเป็นเช่นนั้นคำตอบไม่ได้อยู่ที่ความรู้แต่อยู่ที่ธรรมชาติของจิตใจมนุษย์และนี่คือสิ่งที่เราต้องเข้าใจให้ลึกซึ้งเพราะมันคืออุปสรรคสำคัญที่ขวางกั้นคนส่วนใหญ่จากความมั่งคั่งอุปสรรคแรกคือสมองของเราวิวัฒนาการมาให้ต้องการผลลัพธ์ที่รวดเร็วนักวิจัยด้านจิตวิทยาวิวัฒนาการหลายคนเสนอว่าในอดีตมนุษย์มักได้ประโยชน์จากการให้คุณค่ากับผลตอบแทนที่เกิดขึ้นในปัจจุบันมากกว่าการรอผลตอบแทนที่ไม่แน่นอนในอนาคตลองนึกถึงบรรพบุรุษของเราในยุคโบราณในโลกที่อาหารขาดแคลนและเต็มไปด้วยอันตรายการได้สิ่งที่อยู่ตรงหน้ามาก่อนย่อมปลอดภัยกว่าการรอคอยสิ่งที่อาจไม่มีวันมาถึงสมองของเราจึงถูกหล่อหลอมมาหลายแสนปีให้คุณค่ากับสิ่งที่ได้มาตอนนี้มากกว่าสิ่งที่ต้องรอในอนาคตแต่หลักการลงทุนแบบโรนัลด์ขัดกับสัญชาตญาณข้อนี้โดยสิ้นเชิงเพราะในช่วงแรกพลังของการทบต้นมักดูเหมือนไม่ได้สร้างความแตกต่างมากนักมันไม่ได้แสดงผลในเดือนแรกไม่ได้แสดงผลในปีแรกช่วงต้นของการลงทุนเงินมักจะเติบโตช้าอย่างน่าใจหายช้าจนคุณรู้สึกว่ามันไม่คุ้มกับการรอคอยเลยลองนึกภาพคนที่เริ่มลงทุนเดือนละเล็กน้อยผ่านไป1 ปีเขาเห็นเงินเติบโตขึ้นเพียงนิดเดียวผ่านไป3 ปีมันก็ยังดูเหมือนไม่มีอะไรมากในช่วงเวลานี้เองที่คนส่วนใหญ่หมดความอดทนและยอมแพ้พวกเขาบอกตัวเองว่าวิธีนี้ใช้ไม่ได้ผลแล้วเลิกไปกลางคันโดยไม่รู้เลยว่าความมหัศจรรย์ที่แท้จริงของการทบต้นมันรออยู่ในช่วงปีท้ายๆที่พวกเขาไม่เคยอดทนรอไปถึงโรนัลด์ใช้เวลาหลาย10 ปีในการสร้างความมั่งคั่งของเขาและตามธรรมชาติของการเติบโตแบบทบต้นส่วนที่ใหญ่ที่สุดของเงินก้อนนั้นน่าจะเติบโตขึ้นในช่วงบั้นปลายชีวิตของเขาหลังจากที่เมล็ดพันธุ์ได้อย่างรากลึกและแข็งแรงพอแล้วนี่คือสิ่งที่คนใจร้อนไม่มีวันได้สัมผัสเพราะหลายคนเลิกลงทุนก่อนที่เมล็ดพันธุ์จะมีโอกาสเติบโตเสียอีกอุปสรรคที่2คือมนุษย์เราชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นหลายครั้งเรามักประเมินความสุขของตัวเองผ่านการเปรียบเทียบกับคนรอบข้างเมื่อเราเห็นเพื่อนซื้อรถใหม่เห็นคนรู้จักไปเที่ยวต่างประเทศเห็นคนอวดความสำเร็จบนโลกออนไลน์เรารู้สึกว่าตัวเองล้าหลังและความรู้สึกนั้นผลักดันให้เราอยากใช้เงินเพื่อให้ทันคนอื่นในขณะที่นักลงทุนหลายคนเห็นคนอื่นทำกำไรอย่างรวดเร็วจากหุ้นที่กำลังร้อนแรงหรือจับสินทรัพย์ที่ราคาพุ่งขึ้นในชั่วข้ามคืนพวกเขาก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่าตัวเองพลาดโอกาสแล้วเปลี่ยนใจละทิ้งแผนการลงทุนที่มั่นคงของตัวเองเพื่อวิ่งไล่ตามสิ่งที่ดูเหมือนจะรวยเร็วกว่าซึ่งหลายครั้งการวิ่งไล่ตามแบบนั้นทำให้พวกเขาตัดสินใจซื้อในราคาที่สูงเกินไปและอาจได้รับผลตอบแทนที่ต่ำกว่าที่คาดหวังไว้แต่ดูเหมือนเขาจะไม่ได้สนใจว่าคนอื่นมีอะไรหรือใครรวยเร็วกว่าเขาโรนัลด์พอใจกับชีวิตเรียบง่ายของตัวเองเขาไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นและการที่เขาไม่ได้ใช้ชีวิตตามสายตาของคนอื่นนี่เองที่กลายเป็นเกราะป้องกันชั้นดีที่ทำให้เขายึดมั่นในเส้นทางของตัวเองได้โดยไม่ไขว้เขวอุปสรรคที่3คือความเบื่อหน่ายนี่อาจฟังดูแปลกแต่ศัตรูตัวร้ายที่สุดอย่างหนึ่งของการลงทุนระยะยาวก็คือความน่าเบื่อของมันนั่นเองการลงทุนระยะยาวที่ประสบความสำเร็จจำนวนมากมักดูเรียบง่ายและไม่น่าตื่นเต้นมันคือการทำสิ่งเดิมๆซ้ำไปซ้ำมาซื้อถือรอซื้อถือรอไม่มีความตื่นเต้นไม่มีอะไรให้ลุ้นและมนุษย์เราทนความเบื่อได้ไม่นานเราโหยหาความเคลื่อนไหวโหยหาการได้ลงมือทำอะไรสักอย่างเราจึงมักรู้สึกว่าการนั่งอยู่เฉยๆปล่อยให้เงินทำงานไปนั้นมันเหมือนเราไม่ได้ทำอะไรเลยเราเลยอยากเข้าไปยุ่งอยากซื้อขายอยากปรับนู่นนี่ราวกับว่ายิ่งขยับมากก็ยิ่งดีทั้งที่ในความเป็นจริงในโลกของการลงทุนระยะยาวการขยับมากเกินไปมักทำให้ผลลัพธ์แย่ลงไม่ใช่ดีขึ้นมีคำกล่าวของวอร์เรน บัฟเฟตต์ที่ว่าตลาดหุ้นคือเครื่องมือถ่ายโอนความมั่งคั่งจากคนที่ใจร้อนไปสู่คนที่อดทน
และเรื่องของโรนัลด์ รีดก็เป็นภาพสะท้อนของคำกล่าวนี้ได้อย่างชัดเจนสิ่งที่ทำให้โรนัลด์พิเศษจึงไม่ใช่เพราะเขาฉลาดกว่าคนอื่นไม่ใช่เพราะเขารู้อะไรที่คนอื่นไม่รู้แต่เป็นเพราะเขาสามารถเอาชนะธรรมชาติฝ่ายต่ำในใจตัวเองได้เขาเอาชนะความอยากเห็นผลเร็วเอาชนะการเปรียบเทียบกับคนอื่นและเอาชนะความเบื่อหน่ายที่คอยกัดกินความตั้งใจของคนทั่วไปและนี่คือบทเรียนที่ลึกที่สุดที่ชายชราคนนี้ทิ้งไว้ให้เราเรื่องของโรนัลด์ รีดสะท้อนให้เห็นว่าความมั่งคั่งในระยะยาวไม่ได้ขึ้นอยู่กับสติปัญญาเพียงอย่างเดียวแต่ยังขึ้นอยู่กับอุปนิสัยวินัยและความสามารถในการควบคุมอารมณ์ของตัวเองด้วยสำหรับนักลงทุนจำนวนมากนี่อาจเป็นเกมของใจมากกว่าจะเป็นเกมของความรู้เพียงอย่างเดียวเรื่องราวของโรนัลด์ รีดเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วและก่อนที่เราจะจากกันในวันนี้ผมอยากชวนคุณถอยออกมา1 ก้าวเพื่อมองภาพรวมของชีวิตชายคนนี้อีกครั้งชายที่เริ่มต้นจากครอบครัวชาวไร่ยากจนชายที่ต้องโบกรถไปโรงเรียนชายที่ใช้ชีวิตการทำงานทั้งหมดไปกับการเติมน้ำมันและกวาดพื้นชายที่ใส่เสื้อโค้ทตัวเก่ากัดด้วยเข็มกัดและเก็บฟืนเองในหน้าหนาวชายคนนี้ได้ทิ้งสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไว้ให้โลกใบนี้และผมไม่ได้หมายถึงเงิน$8 ล้านที่เขาทิ้งไว้สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นคือบทเรียนที่ชีวิตของเขาได้พิสูจน์ให้เราเห็นตลอดเรื่องที่ผ่านมาเราได้เห็นแล้วว่าความมั่งคั่งของโรนัลด์ไม่ได้เกิดจากเวทมนต์อะไรมันเกิดจากหลักการเรียบง่ายไม่กี่ข้อที่เขายึดมั่นอย่างสม่ำเสมอเป็นเวลาหลาย10 ปีเขาใช้น้อยกว่าที่หาได้เขานำส่วนต่างไปลงทุนในธุรกิจที่เขาเข้าใจเขาปล่อยให้เงินปันผลทบต้นไปเรื่อยๆและเหนือสิ่งอื่นใดเขามีความอดทนที่จะรอคอยและมีวินัยที่จะไม่ทำลายแผนของตัวเองในวันที่ทุกคนตื่นตระหนกถ้าจะมีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้คุณพกติดตัวกลับไปจากเรื่องนี้ผมอยากให้คุณจำไว้ว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้ถูกสร้างขึ้นในวันเดียวมันไม่ใช่ผลของการตัดสินใจครั้งใหญ่เพียงครั้งเดียวแต่มันคือผลรวมของการตัดสินใจเล็กๆที่ถูกต้องทำซ้ำไปเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอวันแล้ววันเล่าปีแล้วปีเล่าหลายคนใช้ชีวิตทั้งชีวิตเพื่อรอคอยโอกาสใหญ่ครั้งเดียวที่จะเปลี่ยนทุกอย่างรอจังหวะที่จะรวยเร็วรอหุ้นตัวที่จะทำให้พอร์ตโต10 เท่ารอโชคชะตาที่จะหันมายิ้มให้แต่เรื่องของโรนัลด์ รีดกำลังบอกเราว่าบางทีสิ่งที่เราตามหามาทั้งชีวิตอาจไม่ใช่โอกาสที่ยิ่งใหญ่แต่เป็นความสม่ำเสมอเล็กๆที่เราทำได้ตั้งแต่วันนี้ต่างหากและนี่นำเรามาสู่ความจริงที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากฝากไว้คุณไม่จำเป็นต้องเป็นอัจฉริยะคุณไม่จำเป็นต้องมีเงินเดือนสูงลิ่วคุณไม่จำเป็นต้องรู้จักใครที่ยิ่งใหญ่และคุณไม่จำเป็นต้องรอให้ทุกอย่างพร้อมเสียก่อนเพราะถ้าพนักงานปั๊มน้ำมันและพานโรงคนหนึ่งที่ไม่ได้มีต้นทุนชีวิตโดดเด่นเหมือนคนที่เกิดมาพร้อมความมั่งคั่งยังสามารถเดินไปถึงปลายทางนั้นได้อย่างน้อยเรื่องของเขาก็แสดงให้เห็นว่าจุดเริ่มต้นไม่ได้เป็นตัวกำหนดปลายทางเสมอไปสำหรับหลายคนอุปสรรคของการสร้างความมั่งคั่งไม่ได้มีแค่เรื่องรายได้หรือโอกาสเท่านั้นแต่ยังรวมถึงความอดทนวินัยและความสามารถในการทำตามแผนเดิมอย่างต่อเนื่องแม้ในวันที่ผลลัพธ์ยังไม่ปรากฏหรือในวันที่คนรอบตัวกำลังเลือกเดินอีกเส้นทางหนึ่งลองถามตัวเองดูนะครับที่ผ่านมาเราเฝ้ารอจังหวะที่ใช่มานานแค่ไหนแล้วเรากำลังรออะไรอยู่กันแน่และถ้าวันนี้เราเริ่มต้นด้วยการลงมือเพียงเล็กน้อยแล้วมุ่งมั่นเดินไปบนเส้นทางนั้นอย่างสม่ำเสมอเหมือนที่โรนัลด์ทำอีก20 ปีข้างหน้าชีวิตของเราจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหนเพราะแม้ชีวิตของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันแต่ทุกคนต่างได้รับเวลาวันละ24 ชั่วโมงเท่ากันและมีปีละ365 วันเท่ากันสิ่งที่ต่างกันคือเราเลือกใช้เวลานั้นอย่างไรคนที่เข้าใจคุณค่าของเวลาและรู้จักใช้มันให้พลังของการทบต้นทำงานตั้งแต่เนิ่นๆคือคนที่จะได้เปรียบที่สุดในเกมระยะยาวของชีวิตโรนัลด์ รีดจากโลกนี้ไปอย่างเงียบๆเหมือนกับที่เขาใช้ชีวิตมาทั้งชีวิตแต่ก่อนจากไปเขาได้บริจาคเงินเกือบทั้งหมดที่เขาสะสมมาให้กับโรงพยาบาลและห้องสมุดในเมืองที่เขารักเขาไม่ได้สะสมเงินไว้เพื่อความโลภหรือเพื่อจะได้อวดใครแต่เขาสะสมมันด้วยวินัยความมัธยัสถ์และการลงทุนระยะยาวและในวาระสุดท้ายเขาก็ส่งต่อมันกลับคืนสู่สังคมที่หล่อเลี้ยงเขามานี่คือเรื่องราวของชายธรรมดาคนหนึ่งที่สอนบทเรียนอันไม่ธรรมดาให้กับเราทุกคนบทเรียนที่บอกว่าความสำเร็จทางการเงินที่ยั่งยืนไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณเริ่มต้นจากจุดไหนแต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณเลือกที่จะเดินอย่างไรและเดินได้นานแค่ไหนขอให้คุณจดจำเรื่องราวของโรนัลด์ รีดเอาไว้ในวันที่คุณรู้สึกท้อ
ในวันที่คุณรู้สึกว่าตัวเองเริ่มต้นช้าเกินไปหรือมีน้อยเกินไปขอให้นึกถึงชายชราในเสื้อโค้ทเก่าๆที่พิสูจน์ให้โลกเห็นว่าคนที่เริ่มต้นจากศูนย์ก็สามารถสร้างบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ขอเพียงแค่เขามีความอดทนมีวินัยและมีเวลามากพอและพบกันใหม่ในเรื่องราวต่อไปที่จะมาช่วยเปลี่ยนวิธีคิดเพื่อให้เราทุกคนเดินเข้าใกล้ชีวิตที่เราใฝ่ฝันได้มากขึ้นอีกก้าวหนึ่งและพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ